ไทยตอนพี่เชฟทำสวยๆนะคะพี่เชฟค่ะทิ้งเอาไหมลูกเอาอะไรเอาก็บอกให้เอามาอีกจะละเอียดได้ขนาดไหนเนี่ย
ที่แตกเลย เนาะเดี๋ยวตุ๊กจีนกูจะซื้อเซตจานมาให้นะกูไม่กล้าแกะเลยเหลือไม่งั้นขายที่หน้าแย่เลยแค่นี้ก็อับอายแล้วเกินมีข้าวเหรอจอยหุงข้าว ใช่ ขอบคุณครับ นี่มันหยิกจนใกล้จะเหมือนแคลแล้วนั้น มันก็คือ จอยบอกว่าไอ้แพ็คข้างหน้าเขาขายอ่ะ คนละ15 บาท เขาได้อาทิตย์ละ8,000นะ ตอนยังไม่ขยายกิจการนะตอนนี้เขาขยายกิจการเพิ่มสเตชัน เดี๋ยวนี้เขาทำแบบนี้กันทั้งนั้นนะเพราะว่ามันแบบมันไม่ต้อง เอาจริง อย่า ๆ แต่เขาก็ยังแบบว่ายังทำใจไม่ได้เขาบอกว่าอุ๊ยปากเหม็นดีแท้ ไม่มีเสียงลงไปใช่ไหม ไม่มีเขาถ่ายแบ ป บ รากฏว่านี่สเปเชียลอีดิชั่นให้พี่ปุ้ยกลัวไม่รู้ว่าปากเหม็นแต่เอาแบบนี้สิอย่าลืมน้ำจิ้มควักกระเทียมไปเยอะๆเพราะกูไม่เห็นผักอันนี้ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเขาไม่ได้อัดวิดีโอมั้งเราคุยกันได้ เขาอัดวิดีโอ เอาเหรอถ้าตอนเนี้ยมียอดวิว1,000,000 คุณเชื่อ